بسم الله الرحمن الرحيم ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ قل هو الله أحد จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดพระองค์คืออัลเลาะห์ผู้ทรงเอกะ الله الصمد อัลเลาะห์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง لم يلد ولم يولد พระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติ ولم يكن له كفوا أحد และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์